au quartier de Ban dans le district de Toulouse de Vientiane, pour évaluer les dégâts conséquents à la crue de la Nam. Plus de 300 familles sont gravement affectées par la montée des eaux. Elles ont été évacuées vers des centres d'hébergement provisoires, notamment au quartier voisin, en attendant la décrue. Le vice-premier ministre a rendu visite aux villageois touchés et a prodigué ses conseils aux autorités du village concernant l'aide d'urgence aux victimes des inondations. Selon le bilan dressé par les autorités locales, plus d'une dizaine d'abris dans ce village ont été inondés et plus de 1000 hectares des superficies de la production agricole et d'élevage dans cette région sont sous l'eau. Les efforts du Laos pour renforcer la sécurité alimentaire sont confrontés à des défis majeurs après que près de 600 projets d'irrigation ont été affectés par de fortes inondations pendant les tempêtes tropicales Senting et Bobinka le mois dernier. Le ministère de l'Agriculture et des Forêts a signalé que des tempêtes avaient inondé des zones de faible altitude dans 6 provinces du Nord, 3 provinces centrales, dont Vientiane, et 2 provinces du Sud, endommageant ou détruisant plus d'1 million d'hectares de culture et de pêche. Les terres agricoles de la province de Kham Mueang ont été les plus touchées, suivies par Savannakhet. Les responsables ont déclaré que l'ampleur des inondations aurait un impact à long terme sur les projets de sécurité alimentaire et entraverait des efforts visant à stimuler la production. En particulier, les tempêtes affecteront les objectifs du ministère pour 2016 à 2020 qui visent à assurer la sécurité alimentaire, une production commerciale accrue et une gestion durable des forêts. Dans le cadre de ces objectifs, le ministère poursuit la production annuelle de 2,5 millions de tonnes de paddy dans le cadre de projets de sécurité alimentaire introduits par le gouvernement. De ce nombre, entre 200 000 et 400 000 tonnes devaient être stockées en tant que réserve nationale. À la suite des inondations, le département de l'irrigation coopère avec les autorités provinciales pour apporter un soutien financier en même temps que des fonds pour réparer les systèmes d'irrigation endommagés. Le ministère aidera également les agriculteurs à planter des légumes à la production agricole propre et à planter du riz pendant la saison sèche de novembre à avril. Le ministère s'est fixé comme objectif d'augmenter la production agricole en 2018 à 2019 de 177 000 hectares à 185 000 hectares. Le ministère stockera 986 tonnes de semences de riz série 3 ainsi que 500 tonnes de semences de riz série 1 et 2 qui devraient être prêtes à la fin de cette année. Les semences de riz seront distribuées aux agriculteurs pour la plantation pendant la saison sèche. Le ministre de l'Agriculture et des Forêts, M. Lien Tikeo, a déclaré récemment que les agriculteurs avaient planté 234 000 hectares de la saison de pluie, soit 31% de la cible. Le ministre a déclaré qu'il prévoyait que les pertes subies pendant la saison des pluies atteindraient environ 527 milliards de kits. Les experts en environnement prévoient que le changement climatique devrait entraîner une sécheresse et des inondations plus sévères au Laos, avec des rendements susceptibles de baisser de 10% d'ici 2020 et de 30% d'ici 2050. Cela pourrait affecter davantage les mesures de sécurité alimentaire que le gouvernement continue de travailler avec ses agences et organisations non gouvernementales. Monsieur Khampheng Sesompheng, ministre du Travail et des Affaires sociales, a reçu le 11 septembre 2018 Madame Juliette Frisch, représentante de l'Organisation mondiale de la santé OMS, venue prendre congé au terme de sa mission au Laos. À cette occasion, M. Khampheng Sesompheng a félicité Madame Juliette Frisch,
pour l'accomplissement de sa mission au Laos et pour sa contribution au renforcement des relations de coopération entre l'OMS et le Laos. L'OMS a soutenu le Laos dans le travail de la santé et de l'hygiène des Laos, ainsi que la création de la législation sur la protection des droits et des intérêts des travailleurs. Lors de la rencontre, le ministre du Travail et des Affaires sociales Laos a exprimé ses remerciements à l'OMS pour l'aide accordée aux victimes des inondations au Laos. Le même jour, le ministre du Travail et des Affaires sociales a reçu Mme Federica Major, représentante des Fonds des Nations Unies pour la population au Laos, UNFPA. Le ministre a hautement apprécié la coopération et le soutien de l'UNFPA au Laos, ce qui contribue au développement socio-économique du Laos. UNFPA a soutenu le Laos sur les objectifs de développement durable, notamment le travail démographique, la santé des enfants et des jeunes, la promotion de l'égalité femmes-hommes et de l'éducation. Le gouvernement du Royaume-Uni, de Grande-Bretagne et d'Irlande du Nord continue de soutenir les efforts du gouvernement Laos visant à résoudre le problème de bombes à sous-munitions restant sous le sol du territoire. Ce soutien a été annoncé lors de sa récente visite au Laos du ministre pour la région d'Asie-Pacifique du Royaume-Uni, M. McPhail. Le ministre britannique a déclaré que son gouvernement accordera une aide financière destinée à la mise en œuvre d'un plan de déminage d'ici 2020 sur une surface de 15 millions de mètres carrés dans les 7 provinces et 68 000 habitants pourraient bénéficier du projet de déminage. Ce projet sera mis en œuvre par Mill Action Group, LAG, Hello Trust et Norwegian People's Aid. Le ministre a également visité le centre d'exposition des bombes non explosées pour les touristes à Londres et a entendu un rapport sur le progrès du déminage de l'équipe de Mill Action Group, LAG, et de la Fondation Hello. Depuis 1998, le gouvernement du Royaume-Uni a accordé un financement de 16 millions de dollars américains destiné à ce domaine. Entre 2014 et 2017, 4,6 millions de dollars américains a été accordé par le ministère du Développement international du gouvernement britannique via Global Mine Action Programme, GMAP, destiné au déminage et nettoyage sur les surfaces de 3 200 000 mètres carrés dans des provinces de Sichuan et de Samanakhet, affectant 115 000 habitants. Actuellement, le gouvernement britannique accorde un financement de 46 millions de dollars américains dans le cadre du GMAP, en partenariat avec les organisations Hello et MAG, pour soutenir le projet de déminage dans les continents d'Afrique et d'Asie. La PAD et le Laos s'associent pour promouvoir une industrie agroalimentaire durable. La Banque asiatique de développement BAD et le gouvernement Laos ont signé jeudi dernier un accord pour un don de 40,5 millions de dollars pour le projet sectoriel d'agro-business respectueux du climat qui aidera les agriculteurs et les agro-industries à développer des chaînes de valeur agricoles durables et intelligentes. L'accord a été signé à Vientiane par le vice-ministre des Finances, Mme Thipakon Chantawongsak, et le directeur de la BAD au Laos, M. Yasuki Nekishi, en présence de hauts fonctionnaires du ministère de l'Agriculture et des Forêts et d'autres ministères. L'agriculture constitue une partie importante de l'économie Laos, mais la vulnérabilité du secteur face au changement climatique, notamment les inondations
et les sécheresses qui met en péril les perspectives de développement et la sécurité alimentaire du pays, a déclaré du directeur de la BAD au Laos, M. Yasushi Nekishi. Les efforts visant à améliorer la résilience climatique des infrastructures pour les chaînes de valeur agroalimentaire comprennent la réhabilitation des routes rurales et des systèmes d'irrigation, l'amélioration des installations de recherche sur les cultures et des infrastructures de contrôle de la sécurité et de la qualité et l'amélioration du stockage pour récolte respectueuse du climat et des installations de transformation des entreprises agroalimentaires au Laos. Le projet contribuera également à améliorer la productivité des cultures, à diversifier les produits agricoles et à renforcer la résilience climatique au Laos, encourageant l'utilisation de biofertilisants et de l'agriculture biologique, tout en diffusant des variétés de cultures résistantes aux inondations et à la sécheresse. Voilà, c'est la fin de cette édition. Toute l'équipe vous remercie pour votre fidélité. Pour voir autre reportage, rendez-vous sur la page internet du journal en français de la télévision nationale Lao. Au revoir.สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่37ของวันพุธวันที่12กันยายน2018ออกการท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำทุกๆวันพุธเริ่มแต่เวลา 20:00 นเป็นต้นไปผ่านทางโทรทัศน์แห่งชาติลาวช่อง1ท่านผู้ชมทุกงวดของการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาทางรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาก็จะได้เชิญคณะกรรมการจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานและตรวจสอบอุปกรณ์ของการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเพื่อแสดงถึงความโปร่งใสและมั่นใจได้ที่ทางรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนามีต่อบรรดาทานที่ได้เสี่ยงโชคนำทางรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาลาวและนอกจากนั้นท่านผู้ชมนอกจากทานจะรับชมผ่านทางโทรทัศน์แห่งชาติลาวของพวกเราแล้วทานยังสามารถรับชมได้หลายช่องทางบ่ว่าจะเป็นทางวิทยุหนังสือพิมพ์และก็สื่อสังคมออนไลน์ก็ได้ตื่มอีกท่านผู้ชมและจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศของการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่37ได้สวัสดีบรรดาทานทางแพงทุกทานหวยพัฒนาเป็นของรัฐคุ้มครองตอบสนองเงินรางวัลโบปันผลถ้าท่านถือได้รางวัลโบผันปีนเป็นทรัพย์สินให้แก่รัฐพัฒนาบรรดาทานช้างแพงในขณะนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาบ้านดงพันคำเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทร์กำลังจะดำเนินการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลข4ตัวซึ่งจะได้รับผลทางเลข3ตัว2ตัวแบบทันสมัยแบบ SMS และนอกนั้นก็จะออกหวยตำราฝัน 3/40 ประจำงวดที่37ออกข้ามวันที่12กันยายนปี2018ซึ่งการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งก็ได้มีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวระบบ FM 103.7 MHz ในทางแฟนเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานจากประธานคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลขั้นศูนย์กลางซึ่งเป็นผู้ต่างหน้ามาจาก7ภาคส่วนคือดังนี้ 1. มีผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ 2. มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม
3. มีผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวเราสร้างชาติ 4. มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว 5. มีผู้ต่างหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี 6. มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ และ 7. มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงิน นอกจากคณะกรรมการคุ้มครองการออกเร่งรางวัลแล้วเป็นเกียรติเข้าร่วมในการออกเร่งรางวัลในครั้งนี้ก็ยังมีคณะอำนวยการพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนามีทั้งบรรดาแขกที่ได้การเชิญและอยู่ในสถานที่ออกเร่งรางวัลแห่งนี้ก็ยังได้เปิดโอกาสให้มวลชนได้เข้าร่วมเพื่อติดตามการออกเร่งรางวัลไปพร้อมๆกันฉะนั้นในโอกาสต่อไปนี้เพื่อให้ประกันความโปร่งใสจึงขอเรียนเชิญทั้งคณะกรรมการคุ้มครองการออกเร่งรางวัลทั้ง7ภาคส่วนได้เกียรติปฏิบัติหน้าที่ตรวจตาความพร้อมของอุปกรณ์ออกเร่งรางวัลทุกประเภทขอเรียนเชิญเพื่อให้ประกันความโปร่งใสในการออกเร่งรางวัลคณะกรรมการก็จะได้ตรวจตาเครื่องมืออุปกรณ์ออกเร่งรางวัลแต่ละประเภทซึ่งประกอบมีอุปกรณ์ออกรางวัลหวยตำรับฝัน3/40ซึ่งมีจำนวน1เครื่องพร้อมทั้งหน่วยบาทนำซัดจำนวน40หน่วยบาท40นำซัดนอกจากนั้นก็มีอุปกรณ์หน่วยตุ้มอุปกรณ์วงกลมที่จะนำใส่ออกรางวัลหวยพัฒนาเลข4ตัวซึ่งจะได้หักผลทั้งเลข3ตัว2ตัวและสิ่งสำคัญคณะกรรมการจะได้กวดกาคัดเลือกและติดสั่งน้ำหนักหน่วยบาทเทื่อละหน่วยบาทเพื่อให้ได้น้ำหนักเท่าๆกันหมดทุกๆหน่วยบาทก่อนจะนำไปออกรางวัลตัวจริงการออกรางวัลหวยพัฒนาเลข4ตัวแม้จะนำใส่อุปกรณ์หน่วยตุ้มจำนวน4หน่วยตุ้มเพื่อบรรจุหน่วยบาทเข้าใส่จำนวน10หน่วยบาทนับเป็นหมายเลข1หาหมายเลข0อุปกรณ์พิเศษอีก1เครื่องเพื่อบรรจุหน่วยบาทที่เสียงได้จากหน่วยตุ้มทั้ง4หน่วยตุ้มหน่วยตุ้มละ1หน่วยบาทจากนั้นจึงจะมีการเสียงเลขประจำหลักเพื่อเสียงเอาหน่วยบาทจากอุปกรณ์พิเศษและจะนำไปวางไว้ตามตำแหน่งที่เสียงได้ควรจะมีการแจ้งผลออกรางวัลอย่างเป็นทางการสำหรับหน่วยบาทที่ผ่านการติดซ้ำน้ำหนักแล้วเมนจะถือนำไปวางไว้อยู่บนห้องหักของแต่ละหน่วยตุ้มหน่วยตุ้มละ10หน่วยบาทจะมีหมายเลข1ค่ะหมายเลข0ซึ่งภายหลังที่ตรวจการอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นที่สำเร็จแล้วพนักงานออกเลขรางวัลควรจะได้ไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเพื่อปฏิบัติหน้าที่แสดงหน่วยบาทแต่ละหมายเลขและจะปิดด้วยเปลือกหุ้มสั้นนอกก่อนจะบรรจุเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ้มในขณะที่คณะกรรมการคุ้มครองการออกรางวัลปฏิบัติหน้าที่อยู่นั่นขออ้างแจ้งการบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาได้ออกแจ้งการฉบับเลขที่634/พพน.นครหลวงวิทยาวันที่20สิงหาคม2018ถึงหัวหน้าตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาอยู่นครหลวงวิทยาบรรดาแขวงและเมืองเรื่องให้เฮ็ดฮ้อนขึ้นแผนความต้องการมูลค่าจำหน่ายใบหวยพัฒนาทุกประเภทประจำปี2019แนวส่งให้บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาเนื่องในของแจ้งการบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาแจ้งมายังหัวหน้าตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาทุกประเภทให้เฮ็ดฮ้อนขึ้นแผนมูลค่าจำหน่ายประจำปี2019ของตนแล้วรายงานบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาดังนี้ใบเสนอแผนความต้องการมูลค่าจำหน่ายเลข2ตัว3ตัวแบบทันสมัยประจำปี2019โดยให้คิดรายเพิ่มขึ้นบนลดระดับ 5% จากปฏิบัติในปัจจุบันกำหนดเวลาส่งบริการที่14กันยายน2018ถ้าการกำหนดเวลาตามแจ้งการฉบับนี้บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาจะถือเอาตัวเลขมูลค่าจำหน่ายงวดสุดท้ายของตัวแทนจำหน่ายตามแผนการปี2018เป็นพื้นฐานคิดรายบวกเพิ่ม 5% เป็นแผนมูลค่าจำหน่ายประจำปี2019ดังนั้นจึงแจ้งมายังทางเพื่อทราบ
และพร้อมการจัดตั้งปฏิบัติให้ได้รับผลดีและอีกหนึ่งแจ้งการฉบับเลขที่619ทางหพน.นครหลวงเวียงจันทร์วันที่12กันยายนปี2018ถึงบรรดาทานหัวหน้าตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาเลข2ตัว3ตัวแบบทันสมัยในขอบเขตทั่วประเทศเรื่องการเปลี่ยนแปลงการกำหนดอัตราผัวพันระหว่างสุดขายเครื่องหวยกับเพดานตามมูลค่าจำหน่ายเลข2ตัว3ตัวแบบทันสมัยบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาแจ้งการบรรยัติบรรดาทานหัวหน้าตัวแทนจำหน่ายหวยพัฒนาในขอบเขตทั่วประเทศทราบและจัดตั้งปฏิบัติคือดังนี้โดยปฏิบัติตามแจ้งการขอไปโดยปฏิบัติตามข้อตกลงของกระทรวงการเงินฉบับเลขที่2847ทับกงลงวันที่7กันยายน2018บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาจะได้เปลี่ยนแปลงการคิดรายอัตราผัวพันระหว่างสุดเครือข่ายหวยกับระดับเพดานมูลค่าจำหน่ายเลข2ตัว3ตัวจาก2 ล้านกีบต่อเครื่องมาเป็น1,500,000 กีบต่อเครื่องในกรณีตัวแทนจำหน่ายใดหากนำไส้สุดเครือข่ายหวยและปฏิบัติมูลค่าจำหน่ายตัวจริงเกินเพดานดังกล่าวแม้จะได้คิดรายเก็บค่ามอบเหมาเป็นแต่ละกรณีในการขายแต่ละครั้งตามระเบียบการดังนั้นจึงแจ้งมายังทางเพื่อรับทราบในป้องกันจัดตั้งปฏิบัติให้ได้รับผลดีและมาฮอดเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ไม่ได้สำเร็จการตรวจตาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอให้พนักงานจับขันเลขบัตรได้ออกมาประจำที่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลผู้ที่1ได้มาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันพนักงานผู้ที่1จกเสียงเลขบัตรได้หมายเลข4ขอเชิญพนักงานผู้ที่2ได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่2พนักงานผู้ที่2จกเสียงเลขบัตรได้หมายเลข3ขอเชิญพนักงานผู้ที่3ได้มาจกเสียงเลขบัตรอยู่ในขันพนักงานผู้ที่3จกเสียงเลขบัตรได้หมายเลข1และขอเชิญพนักงานผู้ที่4ได้มาจกเสียงเลขบัตรอยู่ในขันเป็นครั้งสุดท้ายพนักงานผู้ที่4จกเสียงเลขบัตรได้หมายเลข2การจกเสียงเลขบัตรก็ไม่ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขที่ตัวเองจกเสียงได้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเมนได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มให้ครบตุ้มละ10 หน่วยบานซึ่งจะเริ่มตั้งแต่หมายเลข1ไปหาหมายเลข0หน่วยที่1หมายเลข1หน่วยที่2หมายเลข2หน่วยที่3หมายเลข3หน่วยที่4หมายเลข4ห
วยที่ห้าหมายเลขห้าหน่วยที่หกหมายเลขหกหน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ดหน่วยที่แปดหมายเลขแปดหน่วยที่เก้าหมายเลขเก้าและหน่วยที่สิบได้แก่หมายเลขศูนย์การบรรจุในบานของใส่ในตุ้มก็ได้ครบตุ้มละ10 ใบบานเป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอให้พนักงานของเรียนรางวัลได้หมุนในตุ้มทั้ง4ในตุ้มไปพร้อมกันเป็นครั้งที่1ในบานเราสูบหมุนในบานในที่เราทักไปกันในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการเรียนรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่เลยตุ้มนำพนักงานเรียนรางวัลคือดังนี้ 1. ขอเชิญผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงิน 2. ขอเชิญผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ 3. ขอเชิญผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวและ 4. ขอเชิญผู้ต่างหน้าจากศูนย์การแนวราวสร้างชาติขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการเรียนรางวัลทั้ง4 ท่านก็แม้จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่นำพนักงานออกเรียนรางวัลเพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงในบาทในตัวออกจากในตุ้มทั้ง4ในตุ้มหน่วยตุ้มละ1 หน่วยบาทคณะกรรมการคุ้มครองการเรียนรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ในตุ้มเป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเรียนรางวัลได้หมุนในตุ้มทั้ง4ในตุ้มเป็นพร้อมกันอีกเป็นครั้งที่2อยู่ในสถานที่เรียนรางวัลจะต้องเปิดโอกาสให้คนมีความสนใจเกี่ยวกับการเรียนรางวัลเข้าร่วมรับชมและติดตามการเรียนรางวัลได้ที่ขอเชิญบรรดาท่านที่มีความสนใจและมีความสะดวกและสามารถเข้ามาร่วมและติดตามการเรียนรางวัลได้ที่สำนักงานใหญ่บ้านของนี้เด็กคนนี้ก็อยู่ด้วยกันในทุกวันพุธเริ่มแต่เวลา20:00 นจะเป็นไปนอกจากมีการทำให้แจ้งผลการเรียนรางวัลไม่ได้มีการแจ้งในมณฑลและภาคคือทางโทรศัพท์มือถือทางระบบข้อความสั่ง SMS ของบรรดาเครือข่ายโทรคมและจะลงโฆษณาทางสื่อพิมพ์ต่างๆในนี้ต่อไปเช่นหนังสือพิมพ์เรื่องการใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนหนังสือพิมพ์ประเทศลาวและหนังสือพิมพ์กระทรวงการเงินในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการเรียนรางวัลได้กดเสียงให้ในบานในตกออกจากในตุ้มละ1 ในบานขอเชิญ
ขอขอบใจท่านคณะกรรมการต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันได้ขึ้นไปอาบอนุบาลที่ตกออกจากแกงในตุ้มเพื่อนำได้บรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์มงคลพิเศษหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3และหน่วยที่4ต่อไปพนักงานรางวัลก็จะทำการบรรจุในบานใส่อุปกรณ์มงคลพิเศษให้ครบ4ในบานหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3และหน่วยที่4การบรรจุหน่วยบาทเขาใส่อุปกรณ์พิเศษก็ได้ครบ4หน่วยบาทเป็นที่เห็นห้วยในเวลาต่อไปนี้ก็ขอให้พนักงานของได้รางวัลได้มาประจำหน้าที่ด้วยอุปกรณ์เลขเสียงประจำรักพร้อมทางบรรจุเลขเสียงเขาใส่จำนวน4หมายเลขหน่วยที่1หมายเลข1หน่วยที่2หมายเลข2หน่วยที่3หมายเลข3และหน่วยที่4ได้แก่หมายเลข4การบรรจุหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักก็ได้สำเร็จเป็นที่เห็นห้วยในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวขออภัยผู้ตั้งหน้าจากหอว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีได้เกียรติเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่1ขอเรียนเชิญขอขอบใจทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกรางวัลขายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่1ได้แก่หมายเลข3ขอเชิญพนักงานออกรางวัลที่ประจำในตู้หมายเลข3พร้อมทั้งคณะกรรมการได้มาเสียงหน่วยบาทหน่วยที่1ขอให้พนักงานออกรางวัลหมุนอุปกรณ์พิเศษเป็นครั้งที่1พิเศษก็ได้ถือหมุนเป็นครั้งที่1โดยให้หน่วยบานทั้ง4หน่วยบานที่ถึงบรรจุเอาใส่นั่นได้หมุนสลับควยกันออกมาขอขอบใจทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานของรางวัลได้มาจัดของหน่วยบานหน่วยที่1และนำไปวางไว้อยู่ที่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลัก10ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่2ขอเรียนเชิญขอบใจทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกรางวัลขายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่2ได้แก่หมายเลข1ขอเชิญพนักงานออกรางวัลที่ประจำในตู้หมายเลข1พร้อมทั้งคณะกรรมการ
ได้มาเสียงอำนวยบานวันที่2ขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลหมุนอุปกรณ์พิเศษเป็นครั้งที่2ขณะนี้อุปกรณ์พิเศษก็ได้ถึงหมุนอีกเป็นครั้งที่2เป็นให้หน่วยบานทั้ง3หน่วยบานที่ยังเหลือนั้นได้สืบต่อหมุนสลับควยกันไปมาขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลได้จับอำนวยบานวันที่2และนำไปวางไว้อยู่ที่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพันในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่3ขอเรียนเชิญคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลขายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่3ได้แก่หมายเลข2ขอเชิญพนักงานออกเรียกรางวัลที่ประจำในตู้หมายเลข2พร้อมทั้งคณะกรรมการได้มาเสียงเลขครั้งที่3ขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลหมุนอุปกรณ์พิเศษเป็นครั้งที่3ในขณะนี้อุปกรณ์พิเศษก็ได้ถึงหมุนอีกเป็นครั้งที่3เพื่อให้หน่วยบานที่ยังเหลือ2หน่วยบานได้สืบต่อสลับควยกันไปมาขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลได้จับอำนวยบานหน่วยที่3และนำไปวางไว้อยู่ที่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อยในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากกระทรวงการแข่งวัฒนธรรมและท่องเที่ยวในเกียรติเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่4ขอเรียนเชิญขอขอบใจทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลไขหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักครั้งที่4ได้แก่หมายเลข4ขอเชิญพนักงานออกเรียกรางวัลที่ประจำหน่วยตู้หมายเลข4พร้อมทั้งคณะกรรมการต่อไปขอเชิญคณะกรรมการได้เสียงหน่วยบานตกออกจากอุปกรณ์พิเศษเป็นครั้งที่4ขอขอบใจทั้งคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลได้จัดอำนวยบานหน่วยที่4และนำไปวางไว้อยู่ที่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยบรรดาฐานจากแพงในขณะนี้หน่วยบานทั้ง4หน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้ตามตำแหน่งที่เสียงได้ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยต่อไปขอให้พนักงานออกเรียกรางวัลได้จับหน่วยบานและไขหน่วยบานเพื่อแสดงผลการออกเรียกรางวัลพนักงานออกเรียกรางวัลกำลังไขหน่วยบานทั้ง4หน่วยบานไปพร้อมๆกันและในเวลาต่อไปนี้ก็พร้อมแล้วที่จะประกาศผลรางวัลให้บรรดาทานได้รับทราบผลการออกเรียกรางวัลหวยพัฒนางวดที่37ออกข้างวันที่12กันยายนปี2018รางวัลเลข4ตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข4455รางวัลเลข2ตัว3ตัวแบบทันสมัยและหวย SMS เลข3ตัวได้แก่455เลข2ตัวได้แก่5555บรรดาทานจากเพลงการออกได้รางวัลหวยพัฒนาเลข4ตัวเลข3ตัว2ตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยในเวลาต่อไปนี้มันจะได้สืบต่อออกรางวัลหวยตำรับฝัน3/40ขอให้พนักงานออกได้รางวัลได้มาประจำหน้าที่
อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล